ขอโอกาสอาจารย์พวกเราทุกคนนะมีเวลาจำกัดนะถ้าตามอายุเฉลี่ยก็ประมาณ30,000 วันก็ต้องจากโลกไปบางคนไม่ถึงวันเดียวก็มีตายในท้องก็มีชีวิตเราไม่ได้ยาวนานอะไรนักหนาหรอกเราชาวพุทธเราก็ไม่ประมาทพระพุทธเจ้าท่านอุตส่าห์เตือนจนวาระสุดท้ายของท่านให้พวกเราไม่ประมาทชีวิตเราไม่ยาวนานเอามาทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเอาไว้หลงโลกนะมันไม่ได้อะไรขึ้นมาคนในโลกเขาไม่มีโอกาสฟังธรรมะไม่มีโอกาสปฏิบัติเขาก็ไม่เข้าใจความจริงของโลกเขาก็หลงโลกกันเรามีสติมีปัญญานะใช้ความสังเกตดูในชีวิตเราเนี่ยเราผ่านสิ่งที่เรียกว่าความสุขมาเท่าไหร่แล้วเห็นไหมความสุขทั้งหลายที่ว่าดีที่ว่าวิเศษสุดท้ายมันก็ผ่านไปดูความทุกข์เนี่ยเต็มไปหมดเลยยังดูของตัวเองไม่ออกนะดูของคนรอบๆตัวเราคนนั้นแก่คนนี้เจ็บคนนี้ตายคนนี้พลัดพรากจากสิ่งที่รักคนนี้ประสบกับสิ่งที่ไม่รักถ้าเราสังเกตลงไปนะในโลกผู้คนทั้งหลายน่าสงสารจมอยู่ในกองทุกข์โดยไม่มีทางออกก็ทำอะไรก็ตามกันไปที่จะแหวกวงล้อมของวัฏฏะออกมาได้เนี่ยยากมากๆเลยตราบใดที่เราไม่ขวนขวายนะไม่ตั้งใจจริงเราประมาทเพลิดเพลินอยู่กับโลกโลกมันก็หยอดความสุขเล็กๆน้อยๆให้เราแต่ซ่อนความทุกข์อันใหญ่ไว้ให้เราคนไม่มีปัญญาก็มองไม่ออกอย่างเรามีความสุขนะแต่ละเรื่องเบื้องหลังนั้นร่างกายเราเนี่ยถูกความแก่ถูกความเจ็บถูกความตายนะตามบทขยี้อยู่ตลอดเวลามีความสุขมาหลอกเราให้เราละเลยที่จะรู้ความทุกข์ที่มันซ่อนอยู่มารมันก็เอาความสุขมาหลอกเราความสุขอย่างโลกความสุขจากการได้เห็นรูปที่พอใจได้ยินเสียงที่พอใจได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสที่พอใจได้คิดนึกเรื่องราวอะไรที่พอใจเนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้มาหลอกลวงเราคนไม่มีสติไม่มีปัญญานะจิตใจมันก็วิ่งเที่ยวแสวงหารูปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัสหาความสนุกสนานเพลิดเพลินทางใจมองไม่ออกนะว่าความทุกข์เนี่ยซ่อนอยู่ข้างหลังหัวเราะอยู่นะว่าใกล้ความตายเข้าไปตลอดเวลาเขาน่าสงสารคิดว่ากำลังมีความสุขแต่มองไม่ออก
ความทุกข์กำลังรออยู่นะตามบทขยี้เราอยู่ตลอดเวลาความทุกข์ในร่างกายก็คือความแก่ความเจ็บความตายความทุกข์ทางใจเราการพลัดพรากจากสิ่งที่เราชอบนะการเจอสิ่งที่ไม่ชอบเจอคนที่ไม่ชอบเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลาแค่เราเข้าไปในที่ทำงานเห็นคนนี้เราก็ชอบเห็นคนนี้เราก็เกลียดใจเราแกว่งขึ้นแกว่งลงอย่างเราเห็นคนที่ชอบนะเราก็อยากอยู่กับเขาอยากคุยกับเขาอยากสวนเสเฮฮากับเขาทั้งที่ทั้งสองฝ่ายใกล้ความตายเข้าไปเรื่อยๆแล้วเจอคนที่เราเกลียดเรามองไม่ออกว่าเขากำลังทุกข์อยู่เราไปเกลียดเขาเขาก็ใกล้ความแก่ความเจ็บความตายเข้าไปทุกทีแล้วตัวเราเองก็ใกล้ความแก่ความเจ็บความตายเข้าไปทุกทียังหลงเพลินแสวงหาความสุขสนุกสนานอะไรต่างๆนานามันเป็นแค่น้ำตาลที่เคลือบยาพิษไว้เหมือนยาพิษนะจริงๆธาตุขันธ์เนี่ยมันทุกข์ทั้งนั้นนะเหมือนเป็นยาพิษแต่มารก็เอาน้ำตาลมาเคลือบไว้เอาความสุขเอากามคุณอารมณ์มาหลอกล่อเราเคลือบถ้าเราไม่รู้ทันชีวิตเราก็จมกับความทุกข์ต่อไปสนุกสนานเพลิดเพลินนะไม่นานก็แก่ไม่นานก็เจ็บไม่นานก็ตายอย่างเพื่อนร่วมรุ่นหลวงพ่อนะตายไปตั้งเยอะแล้วนะตายไป 20-30% แล้วเนี่ยคนที่เคยรู้จักคนที่แล้วหมดไปสิ้นไปญาติผู้ใหญ่ของหลวงพ่อนะเหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วนั่นก็ตายไปหมดแล้วนี่ถ้าเรามองอย่างนี้นะเราจะประมาทไม่ได้เลยชีวิตของเราสั้นจริงๆ30,000 วันนะโดยเฉลี่ยประมาณ75 ปี30,000 วันเนี่ยเราเอาไปนอนสัก10,000 วันละเหลืออยู่20,000 วัน20,000 วันเอาไปเรียนหนังสือไปทำงานซะเกือบหมดละเหลือไม่มากเราก็เอาไปเล่นสนุกสนานเพลิดเพลินอีกเวลาที่เหลือสุดท้ายได้อะไรนะ30,000 วันนั้นหนึ่ง10,000 วันเอาไว้นอนอีก10,000 กว่าวันเอาไว้เรียนหนังสือไว้ทำงานอีกไม่ถึง10,000 วันเอาไว้หาอะไรสนุกสนานหลงไปพอผ่านวันผ่านเวลาไปแล้วตรงไหนที่มันมีคุณค่ากับชีวิตเราอย่างแท้จริงตั้งแต่เด็กนะหลวงพ่อชอบภาวนาจิตใจมันคุ้นเคยกับการปฏิบัติตั้งแต่เล็กๆนะยังเดินไม่ได้ผู้ใหญ่ก็พาเข้าวัดแล้วพาไปฟังเทศน์เราฟังไม่รู้เรื่องหรอกมานอนอย่างเด็กเล็กๆเลยหลวงพ่อน่าเข้าไปวัดนะตั้งแต่ยังไม่ได้ขวบหนึ่งเลยจนกระทั่งวิ่งได้เดินได้ใจมันก็คุ้นเคยกับความสุขความสงบความสุขที่เกิดจากความสงบคนในโลกนี้ไม่เคยรู้จักมีแต่สุขแบบดิ้นเร่าๆดูอย่างเขาเต้นเล่นคอนเสิร์ตอะไรกันนะดิ้นเร่าๆสำนวนโบราณนี่เหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้าดิ้นไปดิ้นมามีความสุขเหลือเกินเขาไม่รู้จักความสุขที่เกิดจากความสงบพ
ระพุทธเจ้าบอกว่าสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีความสุขอื่นมันเป็นสุขที่ซ่อนความทุกข์เอาไว้ข้างในนี่ความสุขจากความสงบถ้าเราพัฒนาใจตัวเองนะให้เข้าถึงความสงบนะเราจะมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นเวลาเรามีไม่มากเรามีเวลาไม่มากแทนที่จะเอาเวลาไปเล่นอะไรเพลินๆสนุกนะเอาเวลามาเรียนรู้ลงมาในกายในใจของเรานี้สิ่งที่เราจะได้มาคือความสงบสุขความสงบสูงสุดคือพระนิพพานสิ่งที่เป็นความสุขที่สุดก็คือพระนิพพานนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานนั้นคือบรมสุขไม่มีอะไรเหมือนเพราะอะไรเพราะนิพพานังเนี่ยตัวนิพพานนะมันสงบสันตินี่ความสงบมันมีหลายระดับสงบจากสมาธินะก็เป็นอีกระดับหนึ่งถามว่าถ้าเราไปฝึกสมาธิจะดีกว่าเราดินเราเป็นหมาโดนน้ำร้อนหรือเป็นไส้เดือนโดนขี้เถ้าอย่างที่ชาวโลกก็เป็นอันไหนมันจะสุขกว่ากันสุขจากการสวนเสเฮฮาร้องรำทำเพลงกระโดดโลดเต้นไม่นานก็จะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักต้องไม่สมปรารถนาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายที่ไปกระโดดโลดเต้นนะเที่ยวแสวงหารูปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัสหรือหาเรื่องราวอะไรสนุกสนานก็เพื่อจะมีความสุขงั้นสิ่งที่เราแต่ละคนปรารถนาคือความสุขนั่นแหละนี่คนซึ่งไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมะเขาก็หาความสุขตามกันไปคิดว่ามีเงินมีความสุขนะได้ดูหนังฟังเพลงมีความสุขมีแฟนก็มีความสุขมีลูกมีความสุขมีบ้านก็มีความสุขนี่เราดูสิคนซึ่งเคยแสวงหาความสุขแบบนั้นมาสุดท้ายก็ต้องทอดทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปเอาไว้ไม่ได้หลวงพ่อภาวนาแต่เด็กนะตอนเรียนจบแล้วทำงานหัวหน้ากองยังบอกหลวงพ่อเลยว่าเธอทำไมไม่ไปเที่ยวให้ชีวิตมันมีความสุขบ้างเธอจะมาสนใจอะไรอยู่กับวัดอย่างเดียวนะกับการปฏิบัติอะไรของเธอเนี้ยเครียดเปล่าๆไปทำเลยไปเที่ยวไปเล่นนะเขาก็หวังดีจะให้เรามีความสุขเขาไม่รู้จักความสุขที่เหนือกว่ากามสุขสุขโลกคนรุ่นเดียวกับหลวงพ่อนะส่วนใหญ่เขาก็หลงไปกับโลกนั่นแหละเที่ยวแสวงหากามสุขในขณะที่หลวงพ่อนะตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติรักษาศีลฝึกสมาธิเจริญปัญญาทำสม่ำเสมอช่วงแรกๆคนเขาขำนะว่าทำไมเราเป็นตะเถรอยู่อย่างนี้ไม่ไปเฮฮาปาร์ตี้อะไรกับใครเขาเลยพวกเขาสนุกมีความสุขดูเราเงียบๆนิ่งๆดูไม่มีความสุขน่าสงสารเราก็สงสารเขานะเขาก็สงสารเราใจดีมีการเตือนด้วยนะให้ไปเที่ยวไปเล่นบ้างนะกินเหล้าบ้างอะไรบ้างแนะนำด้วยความหวังดีไม่ได้หวังร้ายหรอกแต่หลวงพ่อไม่เอาผ่านวันผ่านเวลาไปนะเพื่อนเขาก็เติบโตขึ้นหลายคนก็เป็นผู้ว่าเป็นอธิบดีเป็นเอกอัครราชทูต
หลวงพ่อก็ทำงานนะเราก็เติบโตไม่ใช่ไม่เติบโตเวลาทำงานเราทำจริงจังไม่อู้งานนะไม่เอาเวลาทำงานเบี้ยวหนีงานบอกฉันจะปฏิบัติไม่ได้ทำอย่างนั้นอันนั้นคอร์รัปชันเขาจ้างเราทำงานเราก็ทำงานแต่พอทำงานแล้วเนี่ยมีเวลาเหลือของเราเนี่ยไม่ได้เอาเวลาที่เหลือไปตะลุงเล่นกับเรื่องเพลินๆหลวงพ่อภาวนาพอมาถึงวันนี้เพื่อนๆที่เคยใหญ่เคยโตหลายคนก็ตายไปพวกที่ยังไม่ตายก็เป็นอดีตข้าราชการผู้ใหญ่นะบางคนรวยนะก็เป็นตาแก่อยู่บนกองเงินกองทองชีวิตไม่มีอะไรว่างเปล่าสุดท้ายว่างเปล่าในขณะที่หลวงพ่อภาคเพียรมานะดูเหมือนไม่มีความสุขสนุกสนานอย่างคนอื่นมาถึงวันนี้หลวงพ่อมีความสงบสุขเยอะเลยนะใจเราสบายสงบหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวไปนะใจมันมีเพื่อนแท้ของเราสิ่งที่เป็นเพื่อนแท้คือลมหายใจนี่เองเพื่อนอื่นๆของเรานะมันอยู่กับเราชั่วคราวโดยเฉพาะตอนที่เรารวยตอนที่เรามีความสุขนั้นเพื่อนเยอะตอนเราแก่เราเจ็บเราตายเราจนอะไรนะเพื่อนไม่ค่อยมีเพื่อนในโลกมันพร้อมจะทิ้งเราเสมอแหละถ้าไม่มีผลประโยชน์แต่ลมหายใจนะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตอยู่กันจนวันตายเลิกหายใจเมื่อไหร่ก็ทิ้งไปลมหายใจมันทิ้งเราเมื่อไหร่นะก็ตายไปตอนนั้นเลยงั้นลมหายใจนะมันเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์กับเราเมื่อเราก็ต้องใส่ใจสนใจนะมีเพื่อนที่ดีอยู่แล้วอย่าละเลยอย่าลืมเขามัวแต่ไปหาเพื่อนปลอมนะเพื่อนที่ไม่ได้เรื่องในข้างนอกลืมเพื่อนแท้เพื่อนตายให้เราพยายามอยู่กับลมหายใจของเราไปเรื่อยๆนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทรู้สึกไปการที่เราคอยอยู่กับลมหายใจหรือถ้าไม่ถนัดลมหายใจใช้กรรมฐานอย่างอื่นก็ได้เอาที่เราถนัดนะเราอยู่ในอารมณ์มันเดียวอย่างหลวงพ่อก็ใช้หายใจเข้าพุทออกโทเนี่ยถนัดอันนี้เราไม่ถนัดเราก็ใช้อย่างที่เราถนัดไหว้พระสวดมนต์จะนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรถ้าเราถนัดนะทำเราก็รู้อยู่ในอารมณ์มันเดียวนะเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกอยู่ในอารมณ์มันเดียวรู้สึกกายอยู่อย่างเงี้ยทำกรรมฐานไว้สักอย่างหนึ่งเป็นเพื่อนของจิตบางคนก็ดูท้องพองดูท้องยุบนะมีท้องพองมีท้องยุบเป็นเพื่อนจิตใจหนีไปจากเพื่อนก็รู้ทันจิตใจอยู่กับเพื่อนก็รู้ทันทำกรรมฐานนั่นเองแล้วก็รู้ทันจิตใจของเราไปเรื่อยๆอย่างหลวงพ่อตั้งแต่เด็กนั้นก็ฝึกตามที่ท่านพ่อหลีท่านสอนท่านบอกหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับสองนะท่านสอนให้นับไปถึง10นะแล้วก็นับย้อนหลัง9 8 7 6 5แบบปล่อยจรวดนะแล้วก็นับกลับขึ้นไปอีกแล้วก็นับลงมาอย่างเงี้ยหายใจไปนับไปหลวงพ่อมาลองทำดูตั้งแต่เล็กนะ7 ขวบนะเรานับไปถึง10เรานับได้ไม่นับ10โยงมา9 8 7อะไรนี่นับไม่ถนัดนะนับเลขไม่เก่งนะตอนนั้นยังเด็กๆเรารู้จักแอพพลายคำสอนครูบาอาจารย์หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ1นับไปถึง100นะแล้วก็เริ่มนับ1ใหม่เนี่ยเราก็ลองมาปรับ
นะกรรมฐานให้มันเหมาะกับเราไม่ใช่ปรับจิตใจเราให้เหมาะกับกรรมฐานนะเราต้องรู้จักเลือกกรรมฐานที่เหมาะกับตัวเราเองเหมือนเราจะซื้อเสื้อซื้อกางเกงสักตัวนะเราก็ดูตัวที่มันพอดีกับเราไม่ใช่ชอบเสื้อตัวนี้ใหญ่ชอบมากเลยไปซื้อเสื้อโตๆกางเกงโตๆมาแล้วก็พยายามกินข้าวเยอะๆให้ตัวเราพอดีกับเสื้อกับกางเกงนี่ไม่ฉลาดเลยงั้นเราก็ดูเลือกกรรมฐานที่มันเหมาะกับจิตใจเราอยู่กับกรรมฐานชนิดไหนแล้วจิตใจเรามีความสุขเอาอันนั้นแหละอยู่กับกรรมฐานนั้นไหนแล้วสติเกิดบ่อยเอาอันนั้นแหละมีความสุขอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีสติด้วยอย่างบางคนชอบหายใจนะหายใจแล้วก็เคลิ้มลืมเนื้อลืมตัวสงบไหมสงบแต่ไม่มีสติใช้ไม่ได้จะต้องมีสติตลอดสายของการปฏิบัติสติจำเป็นในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อขาดสติเมื่อไหร่คือขาดการปฏิบัติเมื่อนั้นมีสตินั้นก็มีการปฏิบัติอย่างหลวงพ่อหายใจเข้าพูดออกโทนับ1 2 3ไม่ถึง100นะนับตอนเด็กๆนะใจมันเริ่มสงบให้การนับมันก็หายไปเลยแต่หายใจเข้าพูดหายใจออกโทเพราะใจมันอยู่ในอารมณ์มันเดียวมันไม่ได้เป็นวิ่งไปพล่านไปหาอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันอยู่ในอารมณ์เดียวเห็นร่างกายหายใจไปเรื่อยๆใจมันสงบมากขึ้นคำบริกรรมหายไปเหลือแต่ลมหายใจใจสงบมากขึ้นลมหายใจหายไปนะกลายเป็นแสงสว่างแล้วก็สงบมีปีติมีความสุขอยู่กับแสงสว่างไม่วอกแวกไปข้างนอกหรือบางครั้งไม่ได้ทำกรรมฐานแบบมีแสงกรรมฐานบางอย่างมีปฏิภาคนิมิตนะอย่างพวกกสิณอะไรพวกนี้นะดูไปเรื่อยมันจะมีแสงหรืออานาปานสติอย่างเงี้ยจะมีแสงกายคตาสติจะมีแสงถ้าเป็นพวกอัปปมัญญาพวกพรหมวิหารนะไม่มีแสงนะอย่างเราแผ่เมตตาไปเรื่อยๆนะทำใจสบายๆนะไม่เป็นศัตรูกับใครไม่เป็นศัตรูกระทั่งกับตัวเองไม่เป็นศัตรูกระทั่งกิเลสของตัวเองใจเราฟุ้งซ่านเราก็ไม่เป็นศัตรูกับมันเราก็เจริญเมตตาไปนะจะบริกรรมกำกับไปด้วยก็ได้เมตตาคุณังอรหังเมตตาอะไรก็ได้หรือจะบทอื่นก็ได้นะที่เกี่ยวกับเมตตาเมตตัญจาสัพพโรกัสสมิงมานาสัมภาวเยปริมาณังไอ้บทนี้ฟังยากยาวหน่อยมีเยอะแยะไปบทที่พิจารณาคำนึงถึงเมตตาอะไรอย่างเงี้ยหรือเราไม่ทำอะไรนะไม่รู้จะท่องอะไรนะเมตตาเมตตาเมตตาไปนะเจริญเมตตาไปนะทำใจปกติแหละนะแล้วก็เมตแผ่ความรู้สึกที่เป็นมิตรออกไปเริ่มต้นก็เป็นมิตรกับจิตใจตัวเองจิตใจฟุ้งซ่านก็อย่าไปเกลียดมันจิตใจสงบก็อย่าไปยินดีพอใจมันมันเป็นยังไงก็ได้สงบก็ได้ฟุ้งซ่านก็ได้เนี่ยแผ่เมตตาให้จิตใจเราไม่ไปเคี่ยวเข็นจิตว่าจะต้องดีตลอดหรือแผ่เมตแล้วก็ถัดจากนั้นก็แผ่เมตตาลงในร่างกายนี้ร่างกายนี้เต็มไปด้วยความทุกข์นะมองมันด้วยความรู้สึกเมตตาร่างกายนี้มันก็คือสัตว์ตัวหนึ่งนั่นแหละเหมือนกับสัตว์ตัวอื่นๆข้างนอกนั่นแหละนะพวกเดียวกันก็เหมือนกับคนอื่นเนี่ยสัตว์สปีชีส์เดียวกันพวกเดียวกันเนี่ยทำความรู้สึกนะในร่างกายเราเนี่ยกับร่างกายคนอื่นนะมันก็พวกเดียวกันแหละเสมอกันเรารักร่างกายของเรายังไงเราก็รักเมตตาต่อร่างกายคนอื่นเสมอกันนะใจก็จะไม่แกว่งขึ้นแกว่งลงนะใจ
เนี่ยเจริญเมตตาไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายนะจิตจะรวมนะแต่ไม่มีแสงเป็นอะไรปฏิภาคนิมิตอะไรเงี้ยไม่มีจิตจะรวมแล้วเข้าอารูปไปเลยโลกธาตุหายไปมันหายไปตั้งแต่ร่างกายเราหายนะโลกทั้งโลกก็หายไปเหลือแต่จิตรู้ตื่นเบิกบานอยู่เนี่ยสมาธิการที่เรามีสมาธินะตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงเบื้องปลายเบื้องต้นก็มีคณิกะสมาธิอย่างเราหัดดูกายดูใจของเราไปเรื่อยๆบางทีก็มีความสุขผุดขึ้นมาความสุขผุดขึ้นมาเองเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะอยู่ๆไม่มีความสุขขึ้นมาอันนั้นเป็นความสุขที่เกิดจากคณิกะสมาธิชั่วขณะอย่างเราหลงแล้วรู้นะถึงจุดนั้นจิตก็มีความสุขขึ้นมาหรือมีความสุขที่ประณีตขึ้นไปเราทำกรรมฐานนะเกิดแสงสว่างเราชำนาญในเรื่องของจิตสามารถประคองจิตอยู่กับแสงสว่างได้สามารถประคองแสงสว่างเอาไว้กับจิตได้ย่อได้ขยายได้มีความสุขอันนั้นจิตมีอุปจารสมาธิอุปจารสมาธิเนี่ยเกิดตรงที่จิตได้ปฏิภาคนิมิตนะมีแสงสว่างย่อได้ขยายได้จิตก็มีความสุขนะแต่ความสุขนั้นยังหวือหวานิดหน่อยถ้าจิตวางแสงสว่างลงไปนะคราวนี้จิตจะได้ตัวรู้ที่เข้มแข็งขึ้นมางั้นอย่างเราทำอานาปานสตินะจนลมระงับไปได้เป็นแสงขึ้นมาจากแสงสว่างนะเราวางแสงลงไปทวนกระแสเข้ามาที่จิตนะตัวผู้รู้จะเด่นดวงขึ้นมาตัวนี้จะอยู่ในฌานที่สองแล้วเป็นรูปฌานที่สองงั้นถ้าเราทำสมาธิได้ถึงฌานนะมันมีปีติมีความสุขนะพอมันประณีตขึ้นไปอีกปีติก็ดับไปปีติที่เราเคยว่ามีความสุขนะมันกลายเป็นตัวเสียดแทงปีติไม่ได้นำความสุขมาให้มันเป็นความหวือหวาของจิตก็วางปีติมีความสุขเราก็ดูภาวนาเราไปเรื่อยๆนะมันจะเห็นอีกว่าความสุขก็เป็นเครื่องเสียดแทงจิตจะวางความสุขนะเป็นอุเบกขาตัวนี้เราเต็มภูมินะของรูปฌานยังมีรูปอยู่แต่ว่าสงบสุขจิตไม่กระเพื่อมไม่ดิ้นไปดิ้นมาจิตไม่หิวในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์หลงโลกอะไรพวกนั้นสงบงั้นถ้าเราภาวนานะเดินในแนวของฌานเนี่ยได้ถึงฌานที่สองเนี่ยตัวที่โดดเด่นขึ้นมาคือตัวผู้รู้2 3 4 5 6 7 8เนี่ยมีตัวผู้รู้ทั้งหมดนะในฌานที่หนึ่งเนี่ยตัวผู้รู้ยังไม่เด่นนะทำไมไม่เด่นมันยังมีวิตกมีวิจารอยู่วิตกคือการที่จิตมันยังตรึกอยู่กับแสงสว่างวิจารคือจิตมันยังเคล้าเคลียอยู่กับแสงสว่างมันยังไม่ได้สนใจเข้ามาที่จิตจริงแต่พอมันเห็นว่าการที่จิตไปตรึกในแสงสว่างไปเคล้าเคลียในแสงสว่างเป็นภาระมันวางละวิตกวิจารณ์ทวนกระแสเข้ามาที่จิตมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งตัวเนี้ยตัวผู้รู้จะเกิดขึ้นในพระไตรปิฎกท่านใช้คำว่าเอโกทิภาวะภาวะแห่งความเป็นหนึ่งอะไรเป็นหนึ่งจิตนั่นแหละเป็นหนึ่งตัวนี้คือตัวจิตผู้รู้นี่ถ้าเราได้จิตผู้รู้แล้วเนี่ยเราก็มีเครื่องมือสำคัญที่จะปฏิบัติให้เจริญปัญญาอย่างเข้มแข็งต่อไปแต่ถ้าเราไม่ได้ฌานนะอาศัยคณิกะสมาธินะมีสมาธิทีละขณะทีละขณะนะพอบ่อยๆเข้ามันก็จะมีสภาวะเหมือนกับตัวจิตผู้รู้นั่นแหละทำได้เหมือนกันนี่ในฌานนะถ้าเราเข้าไปถึงอรูปวางรูปไปแล้วโลกธาตุดับร่างกายดับไปเนี่ย
มันจะมีคุณประโยชน์ยิ่งใหญ่อยู่อย่างหนึ่งเมื่อจิตถอนตัวออกจากอรูปฌานเนี่ยกลับมามีร่างกายปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นว่าร่างกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันขันธ์จะแยกโดยอัตโนมัตินะจะแยกขันธ์ได้โดยอัตโนมัติเพราะอย่างพวกอาราธดาบทอุทกดาบทนะที่เคยเป็นอาจารย์เจ้าชายสิทธัตถะสอนให้ได้ฌานที่7ที่8นะที่สอนท่านถึงอรูปฌานพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วเนี่ยท่านนึกถึงคู่นี้ก่อนเลยเพราะขาดอีกนิดเดียวเองนะขาดอีกนิดเดียวเองก็จะรู้แจ้งในธรรมะแล้วเพราะพวกนี้เขาสามารถแยกรูปแยกนามได้แล้วเข้าฌานถึงอรูปได้ร่างกายไม่มีพอกลับมามีร่างกายมันจะเห็นทนโทษเลยนะร่างกายกับจิตเนี่ยคนละอันกันเพราะตอนนั้นไม่มีกายนะตอนอยู่ในรูปพอกลับมามีร่างกายมันจะเห็นทันทีเลยกายกับจิตนะคนละอันกันแล้วถ้าเราเคยเข้าอารูปได้นะตั้งแต่นั้นมาขันธ์เราจะแยกตลอดเลยไม่รวมแล้วแยกอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ถึงอรูปฌานนะเราจะแยกขันธ์ได้เมื่อแยกขันธ์ได้แล้วสิ่งที่ขาดอีกอันหนึ่งก็คือการเห็นขันธ์แต่ละขันธ์นะแสดงไตรลักษณ์ตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วคิดถึงดาบทนี้แยกขันธ์ได้แล้วละเพราะได้อรูปแล้วขาดอีกนิดเดียวคือการมองไตรลักษณ์ให้ออกถ้าท่านสะกิดนิดเดียวนะแล้วดาบทพวกนี้มองกายเป็นไตรลักษณ์มองจิตใจเป็นไตรลักษณ์นะเขาก็จะบรรลุธรรมในเวลาอันสั้นเลยนะอินทรีย์ท่านเหล่านี้นะดาบทพวกนี้นะแก่กล้ากว่าพระปัญจวัคคีย์นะพระพุทธเจ้าถึงนึกถึงเป็นคู่แรกเลยนะแต่ว่าคู่นี้ได้รูปฌานแล้วตายนะระหว่างตอนที่ตายนะเขาก็เข้าฌานของเขาได้เขาไปเกิดเป็นพรหมที่ไม่มีรูปเมื่อเป็นพรหมไม่มีรูปเขาไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกายมีแต่จิตอันเดียวไม่สามารถสื่อสารกับโลกภายนอกได้พระพุทธเจ้าก็ไม่สามารถสอนได้ท่านถึงบอกว่าคู่นี้หายนะซะแล้วนะหลวงพ่อพุทธทาสท่านใช้คำฟังง่ายๆฉิบหายแล้วฉิบหายแล้วขาดอีกนิดเดียวสะกิดอีกนิดเดียวก็จะได้ธรรมะแต่ไม่ได้เขามีความสุขไหมมีความสุขนะตราบที่กำลังฌานยังไม่สิ้นงั้นเรื่องฌานนะมันไม่ใช่ได้แค่ความสุขความสงบนะถ้าได้ฌานที่2ขึ้นไปจนถึงอรูปนะเป็นฌานที่8นะตรงนี้เราจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมาถ้ามีพระพุทธเจ้าสะกิดหรือครูบาอาจารย์สะกิดนะนิดเดียวเท่านั้นเราจะรู้วิธีใช้จิตผู้รู้ให้เป็นประโยชน์ในการเจริญปัญญามันอยู่นิดตรงนี้นิดเดียวเองนะขอให้ได้จิตที่เป็นผู้รู้ขึ้นมาสะกิดนิดเดียวนะเมื่อมีจิตผู้รู้แล้วอย่ารู้อยู่เฉยๆนะมีสติระลึกรู้กายเห็นไหมกายไม่ใช่จิตนะเห็นไหมกายไม่เที่ยงเห็นไหมจิตที่ไปรู้กายก็ไม่เที่ยงเห็นไหมร่างกายก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้เป็นของบังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้จริงนะมันจะแก่มันจะเจ็บมันจะตายห้ามมันไม่ได้สังเกตไหมจิตที่เป็นผู้รู้เองก็ไม่เที่ยงนะจิตผู้รู้เองก็เกิดดับบังคับไว้ก็ไม่ได้เนี่ยเดินปัญญาต่อนะไม่ยากเลยพอแยกขันธ์ได้แล้วนะแล้วมีจิตที่เป็นผู้รู้จริงๆการเจริญปัญญาเนี่ยสั้นนิดเดียวเลยแล้วถ้าได้อรูปนะขันธ์มันแยกนะขันธ์แยกตัวผู้รู้มีมาตั้งแต่ฌานที่2แล้วถ้าขันธ์แยกเนี่ยก็เดินนิดเดียวอย่างที่หลวงพ่อบอกนั่นแหละเห็นธาตุเห็นขันธ์มันแสดงไตรลักษณ์ไปไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามันของถูกรู้ถูกดูในตัวที่รู้ตัวที่ดูเองนะก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนกันไม่มีตัวไหนไม่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เนี่ยดูอย่างนี้เรื่อยๆไปนี่คือการเจริญปัญญา
งั้นความสุขนะความสุขของโลกก็มีแต่เป็นความสุขที่เจือทุกข์ความสุขของสมาธิก็มีอย่างคณิกะสมาธิใช่ไหมเราดูจิตแล้วความสุขผุดขึ้นมาเป็นระยะหรือประณีตขึ้นไปนะความสุขในฌานในรูปฌานก็มีความสุขนะเป็นลำดับไปไม่จะเห็นทีแรกนะวิตกวิจารณ์ที่ว่าดีนะก็ยังเป็นภาระนะปีติที่ว่าดีก็เป็นภาระความสุขก็ยังเป็นภาระไม่ใช่ของดีเป็นอุเบกขาขึ้นมายังมีร่างกายอยู่ก็มีภาระทิ้งกายเข้าอารูปเนี่ยจิตใจก็มีความสุขมีความสงบด้วยสมาธิในตรงฌานเนี่ยมันมีจุดที่พลิกผันนิดเดียวนะถ้าได้ฌานที่สองไปแล้วจะได้ตัวผู้รู้ถ้าได้ฌานที่5 6 7 8ซึ่งเป็นอรูปฌานเนี่ยถอยออกจากฌานแล้วจะแยกขันธ์ได้อัตโนมัติเลยการภาวนาการเจริญปัญญาเนี่ยมันเริ่มต้นที่เรามีผู้รู้แล้วสามารถแยกขันธ์ได้เราก็จะเห็นธาตุเห็นขันธ์แต่ละอันนะตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ไปนี่เวลาเราเจริญปัญญานะบางทีจิตมันเกิดความรู้ความเข้าใจอะไรบางอย่างยังไม่เกิดอริยมรรคหรอกเราภาวนาไปแล้วไม่เกิดเข้าใจอะไรมาบางอย่างนะจิตมีความสุขนะเพราะฉะนั้นเวลาเจริญปัญญานะช่วงเจริญปัญญาบางทีทุกข์นะเห็นได้ทุกข์นะแล้วถึงจุดหนึ่งนะเกิดความรู้ถูกความเข้าใจถูกบางอย่างขึ้นมันมีความสุขที่เกิดจากการเจริญปัญญาขึ้นมาอีกแต่มันคนละแบบกับความสุขในฌานคนละแบบกับความสุขในคณิกะสมาธิที่มันผุดขึ้นไม่เหมือนกันแต่ว่ามีความสุขไหมมีแล้วความสุขตอนเดินปัญญาเนี่ยเป็นความอิ่มอกอิ่มใจนะเป็นความอิ่มอกอิ่มใจไม่ใช่ความเคลิ้มเพลินแบบความสุขของฌานแล้วเวลาที่เกิดอริยมรรคเกิดอริยผลนะบางคนจิตเข้าฌานนะมีความสุขอันเด่นเวลาเกิดมรรคผลเนี่ยจิตต้องเข้าฌานทุกคนนะถ้าเราไม่เคยเข้าฌานไม่เป็นไรภาวนาของเราไปเรื่อยๆตอนที่จะเกิดอริยมรรคอริยผลนะจิตเข้าฌานโดยอัตโนมัติไม่ได้เจตนาเข้าเองเลยนะเราก็ดูของเราอยู่นี่นะรวมปุ๊บลงไปเลยต้องเข้าเองเลยที่เข้าถึงอรูปเลยก็ได้นะแล้วก็เกิดกระบวนการที่จิตตัดสินความรู้นะจิตแหวกอาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มอยู่ออกจิตก็หลุดจากอาสวะจิตหลุดพ้นจากอาสวะด้วยกำลังของอริยมรรคอริยมรรคก็ทำลายสังโยชน์กิเลสในเบื้องลึกที่ซ่อนเร้นอยู่ทำลายอาสวะบางส่วนไปทำลายสังโยชน์บางส่วนไปนี่ตอนที่เกิดอริยมรรคอริยผลนะบางทีบางคนนะบางท่านนะจิตเป็นอุเบกขาบางท่านมีความสุขประกอบด้วยนะเพราะฉะนั้นตอนที่เกิดมรรคผลนะมีเวทนาสองชนิดนะคือมีความสุขบางท่านมีความสุขเกิดขึ้นบางท่านจิตเป็นอุเบกขานะไม่เหมือนกันเป็นลีลาเฉพาะตัวแต่การล้างกิเลสนั้นเหมือนกันนี่พอเราได้มรรคได้ผลแล้วนะเราจะสัมผัสพระนิพพานตอนที่บรรลุอริยมรรคอริยผลเนี่ยจิตมีนิพพานเป็นอารมณ์นะไม่ใช่มีขันธ์ห้าเป็นอารมณ์ไม่ได้มีบัญญัติเป็นอารมณ์นะมีนิพพานเป็นอารมณ์สัมผัสนิพพานครั้งแรกบางทีทรงจำไม่อยู่นะสัมผัสครั้งที่สองที่สามอะไรนี่ยังไม่ชำนาญแล้ว4 ครั้งก็จะชำนาญนะแล้วเวลาต้องการความสงบสุขนะถ้าเป็นโสดาสกทาคาอนาคาเนี่ยอาจจะดูลงในขันธ์เนี่ยนะดูลงในกายดูลงในใจนะเห็นไตรลักษณ์แล้วก็วางแล้วสัมผัสพระนิพพานเลยดูร่างกายหายใจอยู่นะดูนะแล้วก็วางกายวางจิตลงไป
สัมผัสพระนิพพานหรือดูจิตเอานะเห็นตัณหาทั้งหลายจิตวางตัณหาละตัณหาลงไปนะจิตก็ถึงพระนิพพานอันนี้ต้องเคยถึงแล้วนะถ้าไม่เคยถึงดูอย่างนี้ก็ไม่ถึงหรอกต้องเป็นอริยบุคคลถ้าเป็นพระอรหันต์นะต้องการสัมผัสพระนิพพานก็มนสิการถึงนึกถึงไม่ต้องไปผ่านวิปัสสนากรรมฐานถ้าเป็นโสดาสกทาคานาคานะจะนึกถึงพระนิพพานนะจะต้องผ่านวิปัสสนาอีกทีหนึ่งมีความสุขนะมีความสุขเวลาจิตสัมผัสพระนิพพานไม่จำเป็นต้องเข้าฌานนะอยู่ในโลกข้างนอกนี้ก็สัมผัสได้ไม่มีการเข้าไม่มีการออกถ้ายังมีการเข้ามีการออกยังไม่ใช่ของจริงหรอกงั้นความสุขอะไรก็ไม่เหมือนความสุขของพระนิพพานเป็นความสุขที่พ้นจากความอยากพ้นตัณหาพ้นเครื่องเสียดแทงทั้งหลายเพราะไม่มีรูปไม่มีนามอะไรวางไปแล้วรูปนามเป็นเครื่องเสียดแทงจิตใจจิตใจก็สงบสุขดูลงในกายก็ว่างดูโลกข้างนอกโลกข้างนอกก็ว่างดูจิตก็ว่างแต่จะไม่ไปหมายรู้จิตนะหมายรู้จิตก็ทำงานขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างก็จะว่างเสมอกันหมดหลวงปู่ดูลย์ท่านสอนหลวงพ่อไว้นะว่าเมื่อไหร่ที่เธอเห็นจิตกับธรรมชาติที่แวดล้อมอยู่นี่เป็นสิ่งเดียวกันเนี่ยเข้าถึงพระนิพพานจิตกับธรรมชาติที่แวดล้อมอยู่อะไรคือธรรมชาติที่แวดล้อมจิตอยู่กายกับโลกข้างนอกงั้นจุดนั้นนะกายกับโลกข้างนอกก็ว่างจิตก็ว่างเสมอกันเป็นอันเดียวกันไม่มีการแบ่งแยกเป็นสองเป็นภาวะที่เป็นหนึ่งท่านถึงเรียกว่าจิตหนึ่งเรียกว่าธรรมหนึ่งเป็นธรรมอันเอกเป็นความสุขนะค่อยๆฝึกค่อยๆภาวนาเบื้องต้นก็อย่าหลงโลกบอกแล้วว่าความสุขในโลกนั้นเป็นน้ำตาลที่เคลือบยาพิษเอาไว้และยาพิษนั้นร้ายแรงที่ทำให้เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไม่รอดน้ำตาลหวานๆคืออะไรคือกามคุณอารมณ์ทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในที่น่าเพลิดเพลินทั้งหลายความสุขจอมปลอมทั้งหลายเอาไว้หลอกคนโง่ให้หลงอยู่แต่ผู้รู้ไม่ติดข้องนะสิ่งเหล่านั้นเป็นเครื่องมือของมารเป็นอาวุธของมารในการที่จะจับพวกเราไว้ในอำนาจกามนี่แหละเครื่องมือของมารจะจับเราไว้แล้วสัตว์โลกก็ถูกมารนี่แหละจับเอาไว้ดิ้นรนแสวงหาความสุขทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายดิ้นแสวงหากันไปนะสุดท้ายทุกอย่างก็ว่างเปล่ามีเงินสุดท้ายเงินก็เป็นของคนอื่นมีบ้านสุดท้ายบ้านก็เป็นของคนอื่นมีลูกมีเมียสุดท้ายก็เป็นของคนอื่นไม่ใช่ของเราอยู่ดีกระทั่งร่างกายนี้ของเราสุดท้ายก็ต้องถูกคนเอาไปเผาทิ้งมันว่างเปล่าไปหมดนะเรื่องของโลกหาสาระไม่ได้เมื่อเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วนะลงมือแสวงหาความสุขที่ยิ่งใหญ่ขึ้นไปเป็นลำดับไปความสุขจากการฝึกจิตให้สงบอยู่ในอารมณ์เดียวความสุขของสมาธินะความสุขจากการที่จิตเกิดความรู้ถูกเข้าใจถูกอะไรพวกนี้มีความสุขผุดขึ้นมาเป็นความสุขจากการเจริญปัญญาความสุขจากการสัมผัสพระนิพพานนั้นเป็นบรมสุขเป็นความสุขที่ไม่มีเครื่องเสียดแทนความสุขของสมาธิยังเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืนอย่างพรหมทั้งหลายนะพ
พรหมจำนวนมากเลยอันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อรู้หรอกหลวงพ่ออ่านมาพรหมจำนวนมากนะพอจะตายจากพรหมนะที่ว่ามีความสุขส่วนมากไปอบายทำกรรมอะไรไว้ลงมารับผลตอนเข้าฌานตายนะรอดออกไปพอหมดกำลังฌานมักจะลงอบายนะไม่ได้ดูถูกพรหมนะพรหมเขาก็ดีของเขาแหละแต่ว่ามันยังไม่พ้นทุกข์ที่เทศให้ฟังวันนี้นะเพื่อจะบอกพวกเราว่าอย่าหลงโลกเลยความสุขในโลกเป็นน้ำตาลเคลือบยาพิษยาพิษนั้นจะฆ่าเราถึงวันหนึ่งมันฆ่าเราแน่นอนวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้ก็แล้วกันเบอร์ 1พอจะเห็นความหลงคิดความโกรธความหดหู่ได้อยู่บ้างเมื่อเห็นแล้วแต่ยังมีความไม่เป็นกลางเช่นเมื่อโกรธอาจจะมีผิดศีลทางวาจาออกไปบ้างเวลาขับรถอยากจะขอแนวทางเพิ่มเติมครับเราห้ามมันไม่ได้นะความโกรธอะไรกิเลสอะไรเนี่ยห้ามมันไม่ได้หรอกมันเกิดก็เห็นมันตั้งอยู่ก็เห็นมันดับไปก็เห็นแค่นี้พอแล้วโดยเฉพาะเวลาขับรถเนี่ยเวลาปราบเซียนนะหลวงพ่อตอนเป็นโยมขับรถนะเป็นเหมือนกันนะทีมขับโยมมันปาดเราแล้วก็ด่ามันนะด่ามันไม่ได้พูดออกมาหรอกแต่ด่าอยู่ในใจนะด่าอยู่ในใจไอ้คนนั้นมันไม่ได้ยินอ่ะเราได้ยินเราได้ยินเองนะมันด่าตัวเองนี่ว่าเพราะเขาไม่ได้ยินนะหรือบางทีแฟนเรานั่งอยู่ข้างๆเราด่าหลุดปากก็ด่าออกมาใช่ไหมไอ้น้องมันขับรถไปไหนแล้วก็ไม่รู้แฟนเราได้ยินนะไม่ได้ทำอะไรโดนด่าเวลาขับรถนะแล้วโทสะขึ้นอะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกติเป็นชั่วโมงปราบเซียนเป็นทุกคนแหละแล้วก็ค่อยๆสังเกตในเวลาโมโหขึ้นมาใจเราเป็นสุขหรือใจเราเป็นทุกข์ค่อยๆดูไปเรื่อยๆสิ่งที่เรารักที่สุดนั่นคือตัวเราเองนะแต่เวลาโมโหขึ้นมาทีไรนะใจเรามีความทุกข์ทุกทีค่อยๆดูไปนะแล้วมันจะค่อยๆ คลายมันเห็นทุกข์เห็นโทษของโทสะมันถึงจะละโทสะได้เห็นทุกข์เห็นโทษของราคะมันถึงจะละราคะได้เห็นทุกข์เห็นโทษของโมหะมันถึงจะละโมหะได้นอกจากการเห็นทุกข์แล้วก็ไม่มีทางอื่นหรอกเพราะฉะนั้นกิเลสเกิดขึ้นมานะดูลงไปในใจเราทุกข์หรือใจเราสุขนะสังเกตไปเรื่อยๆโทสะขึ้นมาเนี่ยทุกข์ 100%ใจมันจะค่อยๆ คลายออกแล้วการที่เรามีสติรู้ทันจิตใจตัวเองบ่อยๆสติมันเร็วนะโทสะเกิดหรือราคะโมหะเกิดนะสติมีเกิดเร็วขึ้นนะราคะโทสะโมหะก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ไหวตัวขึ้นนิดหนึ่งเราเห็นแล้วมันก็ดับกำลังของกิเลสก็จะอ่อนลงกำลังของสติก็จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละคือตัวสัมมาวายามะอกุศลที่มีก็อ่อนกำลังลงไปอกุศลใหม่เกิดไม่ได้ตอนที่เรามีสติตรงที่เรามีสติอยู่นะจิตเราเป็นกุศลเรียบร้อยแล้วสติเกิดบ่อยๆก็กุศลเกิดบ่อยๆเจริญขึ้น
งั้นไม่ต้องไปหาทางแก้หรอกนะรู้อย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆเบอร์สองปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมอ่านพระไตรปิฎกแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็รู้สึกตัวหายใจเข้าออกบางครั้งกำหนดพุทโธถ้ามีเรื่องภายนอกมากระทบก็มีสติรู้ไปลงที่ไตรลักษณ์เป็นอัตโนมัติชีวิตเลยไม่ทุกข์เท่าไหร่ผมต้องเพิ่มเติมอะไรไหมครับก็เรียนรู้ตัวเองเรื่อยๆไปนะทำความรู้จักตัวเองไปก็จะรู้จักเยอะขึ้นรู้จักความจริงของกายรู้จักความจริงของจิตใจนั่นก็คือการรู้จักตัวเองทำไปเรื่อยๆทำถูกแล้วละดูสม่ำเสมอไปให้จิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวโดยเราไม่บังคับไว้เบอร์สองใช้ได้นะบังคับนิดเดียวเหลือนิดเดียวที่บังคับแต่เบอร์หนึ่งยังหลงเยอะนะหนึ่งต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะไม่งั้นจะหลงยาวเบอร์สองสมาธิดีอยู่เบอร์สองสังเกตไหมจิตใจเรามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะแค่เห็นนะเห็นเฉยๆมันจะสอนธรรมะเราสอนไตรลักษณ์อยู่ตลอดเวลาดีนะใช้ได้ทำไปเบอร์สามปฏิบัติโดยนั่งสมาธิวันละ 10-15 นาทีใช้ลมหายใจเป็นเครื่องอยู่เห็นจิตหลงคิดบ่อยราคะเกิดบ่อยบางครั้งต้องใช้การขยับมือช่วยเพื่อให้กลับมามีสติขอคำชี้แนะจากหลวงพ่อครับลมมันเป็นของละเอียดนะสติเรายังไม่แข็งแรงเนี่ยดูลมบางทีเคลิ้มหลงง่ายใช้การเคลื่อนไหวของกายมาช่วยด้วยร่างกายขยับนี่รู้สึกเวลาดูลมก็อย่าไปดูที่ตัวลมดูร่างกายเห็นร่างกายหายใจนะให้ดูกายไว้จิตจะมีกำลังขึ้นมาแล้วต่อไปอะไรแปลกปลอมขึ้นในจิตมันจะเห็นของมันเองตรงนี้ไม่ใช่นะเบอร์สามตะกี้เนี่ยมันคือการรวบเอาจิตเข้ามารู้สึกร่างกายรู้สึกด้วยใจธรรมดาลองขยับมือซิรู้สึกด้วยกายธรรมดาด้วยใจธรรมดารู้สึกด้วยใจที่มันไม่มีน้ำหนักเนี่ยแล้วมันจะเคลื่อนไหวอะไรนะก็รู้สึกไปด้วยจิตใจธรรมดานะสติมันจะแข็งแรงสมาธิมันจะแข็งแรงขึ้นหายใจอย่างเดียวมันเคลิ้มง่ายนะกำลังสติเราไม่พออย่าเคลิ้มเบอร์สี่ปฏิบัติในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิอย่างละ30 นาทีต่อวันในขณะที่นั่งสมาธิใช้การบริกรรมพุทโธบ้างเป็นบางช่วงส่วนในชีวิตประจำวันพยายามทำความรู้สึกตัวเมื่อเกิดอารมณ์ต่างๆขึ้นเช่นบางครั้งหงุดหงิดหรือโมโหในขณะนั้นก็รู้สึกตัวขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำค่ะก็ทำไปสม่ำเสมอนะทำไปเรื่อยๆแรกๆมันก็โมโหบ้างนะดีบ้างร้ายบ้างตามรู้ตามดูไปใจมันยังไม่เด่นเดี่ยวในการภาวนานะมันยังวักแวกกับโลกข้างนอกเยอะอยู่อะไรที่วางได้ก็วางเสียของข้างนอกสนใจมันน้อยลงหน่อยสนใจจิตใจสนใจร่างกายตัวเองเยอะๆหน่อยงั้นใจจะวักแวกคิดโน่นคิดนี่นะคิดเรื่องคนอื่นนะ
คิดเรื่องสิ่งอื่นเอาเวลามาใส่ใจตัวเองนะทำเยอะๆไม่งั้นใจมันจะขี้โมโหดูโลกข้างนอกก็หงุดหงิดเรื่อยๆนะอย่างนี้จิตอย่างนี้ถึงจะดีนะจิตขนาดนี้นะไม่ใช่จิตซื่อบื้ออย่างนั้นไอ้นั้นไม่ดีไอ้นั้นเป็นมิจฉาสมาธิเบอร์ 5เบอร์ 5ปฏิบัติในรูปแบบด้วยการเดินจงกรมและนั่งสมาธิอย่างละ30 นาทีต่อวันในชีวิตประจำวันพยายามรู้สึกกายเคลื่อนไหวใช้การบริกรรมบ้างเป็นบางช่วงรู้สึกว่าฟุ้งซ่านน้อยลงเห็นจิตหลงไปคิดได้บ่อยขึ้นบางครั้งมักหลงไปเพ่งแต่ไม่ค่อยรู้ตัวจนกว่าจะเกิดอาการแน่นที่หน้าอกขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำค่ะรู้ได้อย่างนั้นก็ดีแล้วนะของเดิมที่เราคุ้นเคยแล้วคือการกำหนดการเพ่งอะไรพวกนี้นะจิตมันคุ้นพวกนั้นอยู่นี่เรามาฝึกเจริญสติดูกายดูใจด้วยจิตใจปกตินะสังเกตไหมว่าใจเราเบอร์ 5ใจเราไม่ปกติใจมันแข็งนะเนี่ยตรงเนี้ยค่อยๆรู้ทันมันแข็งขึ้นมาเนี่ยเพราะเราอยากดีเพราะเราอยากปฏิบัติให้เรารู้ว่ามันอยากแล้วล่ะใจมันจะคลายออกนะไม่ค่อยแข็งแล้วไม่ได้ไปรวบเอาไว้คราวนี้เราจะสามารถรู้กายด้วยใจปกติสามารถรู้จิตใจด้วยจิตใจปกตินะไม่แข็งไม่ทื่อๆพอเรารู้ด้วยใจปกติเราจะเห็นความจริงถ้าใจเราผิดปกตินะไม่ได้เห็นความจริงหรอกจะสงบนิ่งๆไปงั้นมันก็เครียดไปเลยงั้นปรับนิดนึงอย่าประคองจิตให้นิ่งนะติดตรงนี้แหละถ้าผ่านตัวนี้ได้นะตัวอื่นดีเพราะโดยพื้นฐานเนี่ยตั้งใจปฏิบัติขยันทำประจำอยู่ใช้ได้ปรับตรงที่จิตเราไม่ธรรมดานะเราไปบังคับไว้ไปรวบไว้คลายมันออกตรงนี้มองออกไหมเรากำลังส่งจิตไปเที่ยวหาว่าจะดูอะไรดีเนี่ยเรารู้ได้จิตปกติอย่างเงี้ยแล้วจิตมันจะทำงานให้ดูเริ่มต้นมันจะเที่ยวหาแกว่งไปนะพอเจออะไรมันจะถลำลงไปจ้องนะตอนที่จ้องใจมันจะทื่อๆขึ้นมาให้เรารู้ไว้งั้นเรารู้ร่างกายด้วยจิตใจปกติรู้จิตใจของเราด้วยจิตใจปกติดีอย่างเมื่อกี้เห็นไหมพอมันดูนะจิตมันจะถลำลงไปแล้วเราก็รู้ทันใช่ไหมมันก็ถอนขึ้นมาโดยที่ไม่ได้เจตนานะที่หลวงพ่อบอกว่าดีอะคือมันตื่นขึ้นมาโดยเราไม่ได้เจตนาบังคับเนี่ยมันออกไปหาอีกแล้วเห็นไหมแค่รู้นะไม่ว่ามันหรอกตัวนี้เริ่มบังคับจิตอีกแล้วรู้ไหมจิตจะทื่อๆขึ้นมาแข็งหนักนะเพราะงั้นพยายามดูนะจิตเราไม่ปกติเราก็รู้จิตเราปกติแล้วเราก็รู้นะเวลาเราคิดถึงการปฏิบัตินะจิตมักจะไม่ปกติแข็งเราก็รู้เอานะจิตไม่ปกติก็รู้จิตปกติก็รู้ดูไปเรื่อยๆนี่เราเห็นไตรลักษณ์ไตรลักษณ์แสดงอยู่ที่จิตเลยนะดูเบอร์ 5ทำได้อยู่เห็นจิตแสดงไตรลักษณ์ไปเบอร์ 6ปฏิบัติด้วยการดูกายเป็นหลักสังเกตตัวเองแล้วฟังธรรมหลวงพ่อตรวจสอบแก้ไขมาเป็นลำดับ
ปัจจุบันดูกายและเห็นจิตสลับไปมา เห็นช่องว่างเล็กๆเห็นโลภโกรธหลงอัตตาได้เร็วขึ้นเป็นกลางได้มากขึ้นจากเคยโกรธแรงก็เห็นว่าใจมีความโกรธบางครั้งตอบโต้บางครั้งก็เฉยเสียแค่รู้ว่าโกรธขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะค่ะเบอร์ 6ก็ใช้ได้นะดีขึ้นตั้งเยอะแล้วจิตมันเดินในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วละว่าทำไปเรื่อยๆสะสมของเราไปมันก็จะพัฒนาของเราไปได้ตรงนี้เราเริ่มแทรกแซงจิตแล้วเก่งนะพอหลวงพ่อบอกก็มองเห็นได้นะใช้ได้นะเนี่ยรู้ทันตัวเองไปโดยที่ไม่ต้องให้หลวงพ่อคอยบอกนะคอยรู้มีอะไรแปลกปลอมเข้ามาในจิตใจเรารู้บางทีเราก็ไปปรุงแต่งจิตเช่นเราคิดถึงการปฏิบัติเราก็ไปแต่งจิตให้ทื่อๆนะบางทีกิเลสมันก็มาปรุงแต่งจิตเราไม่ได้เจตนาเลยนะมันก็มาแต่งราคะโทสะโมหะแล้วก็ผลักดันจิตมีแต่เรื่องปรุงแต่งเท่านั้นจิตปรุงแต่งกิเลสขึ้นมาบ้างกิเลสปรุงแต่งจิตขึ้นมาบ้างปรุงกันไปปรุงกันมาวุ่นวายอยู่นั่นแหละรู้ไปเรื่อยๆใช้ได้นะเบอร์ 6สังเกตไหมจิตมันมีความสุขผุดขึ้นได้เองนะดีเบอร์ 7เบอร์ 7ในรูปแบบเดินจงกรม30นาทีนั่งสมาธิ30นาทีระหว่างวันดูร่างกายหายใจเห็นจิตไหลไปคิดเห็นจิตไหลไปปรุงแต่งบ่อยขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำค่ะก็เห็นต่อไปนะเห็นจิตมันหนีไปคิดก็รู้จิตไปทำอะไรก็รู้นะตอนไหนดูจิตไม่รู้เรื่องจิตฟุ้งมากดูกายต้องเอากายมาช่วยนะดูจิตล้วนๆบางทีมันหลงยาวรู้สึกร่างกายไปด้วยนะแต่จิตมันชำนาญมันคุ้นเคยที่จะดูจิตก็เห็นจิตได้บ่อยนั้นจิตเราเป็นยังไงเรารู้จิตเป็นไงเรารู้เรื่อยๆไปตอนไหนจิตเราหมดแรงในจิตมันฟุ้งซ่านเราก็มารู้ร่างกายเห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งเห็นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เจริญขึ้นนะเบอร์ 7ก็ใช้ได้อยู่ฝึกไปเบอร์ 8จิตเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะเบอร์ 8จากที่รู้สึกว่าปฏิบัติดีมีจิตตั้งมั่นเห็นสภาวะต่อมารู้สึกว่าตัวเองปฏิบัติไม่ได้ทีแรกนึกว่าเสื่อมชั่วคราวเวลานั่งสมาธิไม่เคยสงบเลยแต่ก็ตามรู้ตามดูตลอดบางครั้งเห็นนิมิตขณะลืมตาหรือนั่งรถแต่ไม่สนใจอธิษฐานขอให้ไม่เห็นปฏิบัติถูกหรือผิดอย่างไรคะถูกนะแต่อย่าไปยุ่งกับมันมากอย่าไปบังคับจิตมากอย่าไปแทรกแซงนิมิตจะเกิดเราก็อย่าไปสนใจไม่ต้องไปเกลียดมันหรอกนิมิตเกิดนะเราก็ย้อนมาดูจิตใจของเราจิตเราไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยนิมิตที่เราเห็นนะกับสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตามันก็เสมอกันแหละคือเป็นอารมณ์ที่จิตไปรู้เข้าเมื่อมีอารมณ์ที่จิตไปรู้แล้วจิตเราเป็นยังไงจิตเราชอบจิตเราไม่ชอบให้รู้ทันเอาถ้าจิตเราไม่เป็นกลางให้รู้ทันจิตดิ้นรนอยากจะดีอยากจะปฏิบัติอะไรเราก็รู้ทันเบอร์ 8ดีขึ้นเยอะแล้วนะภาวนาใช้ได้นะธาตุขันธ์แต่ละอันก็แยกออกไปแต่ละอันก็แสดงไตรลักษณ์ของมันนะเรามีหน้าที่รู้ด้วยความเป็นกลางเท่านั้นแหละ
ายใจซิเบอร์ 8หายใจซิต้องเอากายมาช่วยด้วยนะดูจิตอย่างเดียวแล้วมันจะฟุ้งไปนะกำลังไม่พอนะช่วงนี้ที่เรารู้สึกแหมเสื่อมอะไรเงี้ยมารู้สึกร่างกายไว้เลยจิตมีกำลังเราจะกลับไปดูจิตต่อได้ที่ฝึกอยู่นะพัฒนาเยอะแล้วนะดีเชียวละแต่อย่าทิ้งกายนะจะช่วยให้กำลังของจิตเราแข็งแรงขึ้นวันนี้เท่านี้นะเท่านี้คนไหนไม่มีธุระแล้วก็เชิญกลับบ้านนะคนไหนจะถามผู้ช่วยสอนก็ถามเอาผู้ช่วยสอนของหลวงพ่อก็แก่หลายคนแล้วนะแก่อายุเยอะแล้วช่วงไหนรู้สึกไม่แข็งแรงนะก็พักมาสอนเนี่ยติดเชื้อง่ายนะให้แข็งแรงก็มาสงเคราะห์ชาวโลกเขาก็น่าสงเคราะห์หรอกเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็แสวงหากว่าเราจะเข้าใจธรรมะขึ้นมายากเย็นแสนเข็ญเข้าใจแล้วมองเพื่อนร่วมทุกข์กันน่าสงสารเชิญนะเชิญ